สวัสดีครับทาง YouTuber The Channel เราจะนำเสนอเกร็ดพุทธประวัติจาก 500 ชาดกนะครับ ในตอนนี้เราจะเสนอในตอนอปันนกะชาดกนะครับอปันนกะชาดกเนี่ยเป็นชาดกเรื่องแรกใน 500 ชาดกนะครับในชาดกเรื่องนี้พระโพธิสัตว์นะครับทรงสวยชาติเป็นบุตรของพ่อค้าเกวียนนะครับคือพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดในตระกูลพ่อค้าเกวียนนะครับซึ่งอยู่ในแคว้นกาสิกรัฐนะครับอยู่ในเมืองพาราณสีนะครับที่เมืองพาราณสีเนี่ยก็มีพระราชาพระนามว่าภูมิทัตนะครับเมื่อพระโพธิสัตว์เนี่ยเจริญวัยขึ้นมาก็ได้เที่ยวทำการค้าขายด้วยเกวียน500เล่มนะครับตลอดทั่วแคว้นนะครับจากเหนือจนใต้นะครับไปทั่วแคว้นพาราณสีนะครับไปทั่วเมืองพาราณสีและในเมืองพาราณสีเองนี่ก็มีบุตรพ่อค้าเกวียนอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนเขานะครับซึ่งในการนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์เนี่ยเอาสินค้ามากมายนะครับจากเมืองพาราณสีบรรทุกเกวียน500เล่มนะครับเพื่อจะเดินทางไปค้าขายนะครับแล้วก็บุตรของพ่อค้าเกวียนผู้เขานั้นก็ได้เตรียมเกวียน500เล่มเพื่อจะไปค้าขายเช่นเดียวกันนะครับในขณะนั้นเนี่ยพระโพธิสัตว์ทรงคิดว่าถ้าเกิดการเดินทางไปพร้อมกันเนี่ยทั้งสองคณะก็คือของคณะพ่อค้าเกวียนของพระโพธิสัตว์แล้วก็คณะพ่อค้าเกวียนของบุตรผู้พ่อค้าเกวียนผู้เขานะครับถ้าไปพร้อมกันก็เท่ากับว่ามีเกวียนค้าขายเป็นถึงพันเล่มเกวียนนะครับนั่นหมายความว่าการเดินทางไปค้าขายในถิ่นทุรกันดารในครั้งนี้ก็จะมีเกวียนไปมากนะครับมันก็จะทำให้น้ำหรือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ต้องใช้เลี้ยงคนแล้วก็เลี้ยงโคที่ชักจูงเกวียนไปก็จะไม่พอครับก็จะเป็นการลำบากที่จะไปรวมกันนะครับพระโพธิสัตว์จึงมีดำรัสตัดที่จะพูดกับตกลงกับทางพ่อค้าเกวียนผู้เขานะครับว่าใครจะไปก่อนไปหลังนะครับส่วนบุตรพ่อค้าเกวียนก็คิดว่าตัวเองน่าจะไปก่อนเพราะการเดินทางไปก่อนเนี่ยก็ได้มีแหล่งน้ำแหล่งอาหารได้ใช้ก่อนนะครับถ้าเดินไปเที่ยวหลังเนี่ยน้ำกับอาหารก็จะหมดไปก่อนผักหญ้าที่จะให้โคก็จะขาดแคลนนะครับส่วนพระโพธิสัตว์เองกลับคิดว่าการไปเที่ยวหลังเนี่ยก็จะได้กินหรือได้ใช้เส้นทางที่สะดวกขึ้นก็คือทางที่เคยทุรกันดารเนี่ยมีเกวียนอื่นที่นำหน้าไปแล้วก็จะทำทางให้เป็นร่องทางครับก็สามารถเดินตามทางนั้นไปได้ส่วนพวกน้ำหรือหญ้าก็จะได้กินหญ้าที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับโคกระบือก็จะได้กินหญ้าที่แตกขึ้นมาใหม่พืชพันธุ์ทางอาหารก็จะได้กินของที่เป็นของอ่อนที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับก็เลยสรุปว่าบุตรพ่อค้าเกวียนก็จะเดินนำหน้าไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบุตรพ่อค้าเกวียนก็ได้เดินนำหน้าพระโพธิสัตว์ไปก่อนครับเดินทางนำหน้าไปก่อนในระหว่างทางที่เดินนำหน้าไปนะครับก็ไปถึงถิ่นทุรกันดารก็ได้เตรียมน้ำเตรียมอาหารไปเต็มเกวียนนะครับก็บรรทุกไปเต็มที่นะครับในทางทุรกันดารเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นสิ่งกันดารนะครับอยู่5อย่างก็คือพวกโจรพวกสัตว์ร้ายพวกการขาดน้ำหรือพวกอมนุษย์หรืออาหารที่มีน้อยนะครับในการเดินทางไปก่อนของบุตรพ่อค้าเกวียนเนี่ยไปถึงถิ่นทุรกันดารเนี่ยก็ไปเจอกับพวกอมนุษย์นะครับหรือยักษ์ซึ่งยักษ์พวกนี้ก็ได้เตรียมการหลอกล่อนะครับคือได้วางอุบายหลอกล่อคือให้พรรคพวกตัวเองเนี่ย
ทำตัวให้เปียกน้ำเปียกโคลนแล้วก็มีดอกไม้ถือมานะครับดอกบัวนะครับพอผ่านคณะเกวียนของบุตรพ่อค้าเกวียนก็ได้แซงทำสนทนานะครับว่าท่านทั้งหลายข้างหน้าเนี่ยมันมีทั้งน้ำพืชพันธุ์อาหารอุดมสมบูรณ์ท่านจะขนน้ำขนข้าวของอาหารไปทำไมให้หนักเกวียนนะครับส่วนบุตรพ่อค้าเกวียนไม่เห็นว่าพวกยักษ์อสุรกายที่แปลงกายมานะครับหรืออมนุษย์ที่แปลงกายมาเนี่ยมีสภาพเปียกปอนแล้วก็มีดอกบัวถือของถือเงาบัวเคี้ยวกันมาเนี่ยก็คิดว่าในทางข้างหน้าเนี่ยคงจะต้องมีน้ำมีอาหารให้กินแน่นอนก็เลยพากันขนเอาน้ำแล้วพืชพันธุ์อาหารที่บรรทุกเกวียนมาทิ้งเสียกลางทางนะครับในระหว่างเดินทางไปเนี่ยก็ขาดน้ำขาดอาหารนะครับทำให้บุตรพ่อค้าเกวียนและคณะเนี่ยนะครับที่ไปด้วยกันเนี่ยก็อ่อนเพลียแรงครับก็เป็นจังหวะให้ทำให้พวกอสุรกายหรือพวกมนุษย์หรือพวกยักษ์พวกเนี้ยครับจับบุตรพ่อค้าเกวียนก็คณะกินจนหมดเลยนะครับฝ่ายพระโพธิสัตว์นะครับก็ยั้งคณะเกวียนรออยู่ประมาณ15 วันนะครับแล้วก็ออกเดินทางตามไปนะครับแล้วก็พอมาถึงถิ่นทุรกันดารก็ได้เตรียมน้ำเตรียมอาหารบรรทุกเกวียนไปแล้วก็ได้มีคำสั่งกับคณะของผู้พ่อค้าเกวียนที่ไปกับทางพระโพธิสัตว์นะครับว่าไม่ให้เทน้ำทิ้งไม่ให้ทิ้งของแม้แต่นิดเดียวนะครับจนกว่าพระโพธิสัตว์จะสั่งให้ทิ้งได้นะครับในระหว่างที่เดินทางไปเนี่ยก็ไปเจอกับพวกอมนุษย์นะครับไปถึงถิ่นทุรกันดารก็ไปเจอกับพวกอมนุษย์ก็หลอกล่อเหมือนกับชุดบุตรพ่อค้าเกวียนชุดแรกที่มานะครับแต่ทางพระโพธิสัตว์เองก็ไม่หลงเชื่อนะครับแต่ก็ในคณะของพระโพธิสัตว์เองก็หลงเชื่อนะครับก็เลยตรัสถามพระโพธิสัตว์ว่าทำไมเราไม่เอาสัมภาระที่เป็นพวกน้ำพวกอาหารทิ้งลงเสียบ้างเกวียนจะได้เบานะครับจะได้เดินทางโดยสะดวกจะได้ไปถึงจุดหมายโดยเร็วนะครับทางพระโพธิสัตว์เองจึงตรัสสั่งสอนนะครับว่าชื่อในถิ่นทุรกันเนี่ยมันจะต้องไม่มีน้ำใช่ไหมบัดนี้มีใครที่เห็นแนวป่าเขียวฝนตกลมพัดอยู่ห่างประมาณเท่าไหร่นะครับคนทั้งหลายก็พากันกล่าวว่าพัดไปได้ประมาณสัก3 โยชน์นะครับครับแล้วพระโพธิสัตว์ก็ถามว่าลมฝนกระทบร่างกายของบุคคลหนึ่งบุคคลใดในคณะของเราหรือไม่ก็ในคณะนะครับที่ไปด้วยก็ตอบว่าไม่มีขอรับพระโพธิสัตว์ก็ถามว่าธรรมดาก้อนเมฆย่อมปรากฏให้มีเห็นประมาณเท่าไรนะครับในคณะก็ตอบว่าในประมาณ3 โยชน์นะครับพระโพธิสัตว์ก็ลงถามว่าใครเห็นก้อนเมฆก้อนหนึ่งก้อนใดหรือไม่ก็ในคณะก็ตอบว่าไม่มีพระโพธิสัตว์ก็ถามว่ามีสายฟ้าปรากฏอยู่ระยะห่างประมาณเท่าไหร่ในคณะเขาก็ตอบกันว่ามีจะต้องเห็นอยู่ในประมาณ 4-5 โยชน์แล้วพระโพธิสัตว์ก็ถามว่ามีใครที่เห็นสายฟ้าฟาดลงมาบ้างหรือไม่ในคณะก็ตอบว่าไม่มีนะครับพระโพธิสัตว์ก็ถามว่าเสียงเมฆจะได้ยินในระยะเท่าไหร่เท่าใดนะครับในคณะก็ตอบว่าประมาณ 1-2 โยชน์ท่านก็ถามว่าแล้วมีใครได้ยินไหมก็ไม่มีใครได้ยินนะครับแล้วพระโพธิสัตว์ก็ทรงตรัสว่าท่านทั้งหลายรู้จักคนเหล่านี้หรือไม่ก็ในนั้นก็ตอบว่าไม่รู้จักพระโพธิสัตว์นั้นกล่าวว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่มนุษย์นะคนเหล่านี้เป็นยักษ์พวกมันจะมายุให้พวกเราทิ้งน้ำเพื่อให้เราอ่อนแรงในที่สุดก็จะจับเรากินนะครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ให้ลองดูว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอคณะของพ่อค้าเกวียนที่นำหน้าไปก่อนนะครับวันได้เดินทางไปเรื่อยๆก็จะไปเจอคณะของพ่อค้าเกวียนที่เหลือแต่เกวียนนะครับแล้วคนก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนเห็นแต่เศษซากกระดูกเต็มไปหมดเลยนะครับก็จึงได้รู้ว่าพวกเนี้ย
ได้โดนพวกอสุรกายหรือยักษ์จับกินไปหมดนะครับพระองค์ก็ทรงให้ตั้งเกวียน500 เล่มล้อมรอบไว้นะครับแล้วก็ให้โคกับคนนอนอยู่ตรงกลางแล้วก็มีทีมผู้รักษานะครับก็คือมีเวรนะครับเวรยามคอยถือดาบอารักขาอย่างเข้มแข็งตลอดทั้ง3 ยามนะครับคือตลอดทั้งคืนนั่นแหละครับจนวันรุ่งขึ้นพระโพธิสัตว์ก็ทำกิจทั้งปวงให้เสร็จแต่เช้านะครับแล้วก็ให้โคทั้งหลายกินอาหารกินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ให้เอาเกวียนที่ไม่แข็งแรงทิ้งเสียนะครับแล้วก็ให้เอาเกวียนที่แข็งแรงแน่นหนาให้เอาสิ่งของที่มีราคาน้อยก็ทิ้งไปให้เอาสิ่งของที่มีราคามากก็ให้รวบรวมไปนะครับแล้วก็เดินทางไปยังดินแดนที่จะไปทำการค้าขายครับก็ได้มีการค้าขายได้ของค้าขายได้เงินมูลค่าเป็น 2-3 เท่าของที่นำมาค้าขายนะครับแล้วก็ได้พากันเดินทางกลับมายังนครของตนนะครับชาดกเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าผู้ที่มีปัญญานะครับมีความรอบคอบมีความเฉลียวฉลาดนะครับก็สามารถจะพ้นอันตรายจากการคิดวิเคราะห์คือไม่หลงคาดเดาเองว่าข้างหน้าจะมีอาหารมีผลไม้มีพืชผักให้เราใช้สอยนะครับให้เรากินนะครับแต่การที่เรามีสติมีการพิจารณาที่รอบคอบนะครับทำให้เรารู้ได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมว่าจะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีน้ำมีแหล่งน้ำให้เราได้ใช้สอยใช้กินนะครับชาดกเรื่องนี้เป็นเทศนาธรรมเทศนาขององค์สมมาสัมพุทธเจ้ากับสาวกของท่านอนาถบิณฑิเศรษฐีนะครับกับพวกอัญญเดียรถีนะครับ500 คนแล้วก็ตอนสุดท้ายของชาดกท่านพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าก็ทรงเสนอว่าพระโพธิสัตว์ในชาตินั้นน่ะก็คือองค์พระตถาคตนะครับส่วนบุตรพ่อค้าเกวียนผู้นั้นในชาตินี้ก็คือพระเทวทัตนะครับส่วนบรรดาขบวนพ่อค้าเกวียนที่อยู่กับบุตรพ่อค้าเกวียนผู้โง่เขาก็คือเป็นสาวกของพระเทวทัตนะครับส่วนบุตรพ่อค้าเกวียนที่อยู่กับพระโพธิสัตว์ในครั้งนั้นก็เป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้นะครับสำหรับชาดกเรื่องแรกอปันนากะชาดกนะครับก็คงจะมีประมาณนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเล่าชาดกใน500 ชาดกต่อไปเรื่อยๆนะครับในช่วงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะครับมาให้รับฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ